กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเจอกับผมบ๊อบบี้สุดทนนั่นอีกแล้วมื้อนี้มีเมนูเด็ดคือเก่าพี่น้องก้อยร้อยเลือดคือเก่าพี่น้องก้อยอีกแล้วผักล้นครับข้าวเหนียวหนึ่งเต็มติ๊บคือเก่าพี่น้องบอกเลยครับไปจัดกันเลยครับอยู่ขอแล้วโบอะไรแล้วคุยเลยพี่น้องรู้ไหมน้ำผักนี้เรื่องอะไรบ้างหมักลิ้นไหมพี่น้องถ้าตัวเองมาคุมผมนี่ต้องลิ้นไหมเลยปลูกเขาพ่อปลูกเองแล้วก็เก็บมาให้ครับปลูกที่บ้านรสชาติจะขมหวานนิดๆพี่น้องโอ้ขอบคุณนะครับผักเครื่องเคียงที่เลือกมาในมือนี่จะผักที่มักเยอะพี่น้องถั่วหอมป้อมมะเขือแตงแล้วก็ลิ้นไหมเนี่ยกินประจำเดียวพร้อมข้าวครัวครับพริกป่นคุยไม่ต้องเผ็ดดีครับกินหลับนี่ว่าล้างผักเสร็จแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ปันเขาสิกินออกมากินไม่ต้องผักก็จะเย็นแล้วหวานเขาไม่เงี้ยเลยพี่น้องจัดใจดีลิ้นแม่งน่าจะแก่แล้วพี่น้องลิ้นแม่งแก่แล้วบอกมาวันนี้ไปก้อยใส่กระทะพี่น้อง
มือเร่งรัดตัดต่อลงผู้เก็บโอ้ยเกิดการเรื่องเลยที่กูเองกินหลายๆคนให้มีเสียงเรื่องแต่ตัวนี้รู้สึกว่าเผ็ดพริกคักเผ็ดอีกแล้วกินเองเผ็ดเองผักใจเย็นได้การเลยพี่น้องหวานจ้วยพี่น้องสังเกตว่าผมก็เดี๋ยวผมจ่อกล้องไปเห็นผมเปิดไฟซองใส่ไหนครับผมเลยจะตัดเดี๋ยวพี่น้องจะไปมาอิ่มเลยล่ะแล้วก็เผ็ดแห้งหมดเมื่อนี้ซื้อพริกมะขวดตำไม่มันก็เลยบรูมือกับพริกป่นที่เขาขวดไม่พี่น้องพอพริกกระเจ้าไม่แต่ความเผ็ดมันสีบ่คือกันเมื่อนี้เจอพริกป่นตึงจัดเผ็ดใส่ได้ไหมพี่น้องคลิปนี้ผมขออำลามาจากคอมเมนต์น้องสักนิดเนาะผู้ใดเขาก็เบิ่งก็ขอบคุณสุขสุขนะครับสวัสดีครับ